ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของกรณีรัสเซียยูเครนเนี่ยนอกจากอเล็กเซย์นาวานีนะคะที่กำลังถูกพูดถึงเนี่ยอีกหนึ่งคนที่กำลังถูกพูดถึงก็คือนางแบบสาวยูเครนนะคะที่ชื่อว่าโลลิต้าบ็อกโนดาวาคือเธอคนนี้เนี่ยเคยถ่ายคลิปโอลิแฟนแล้วก็ไปเปิดหน้าอกตัวเองเนี่ยอยู่หน้าบริเวณหน้ามหาวิหารเซนต์บาซิลปรากฏว่าการกระทำของเธอเนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณปี 64 ก่อนที่รัสเซียเนี่ยจะมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนะคะแต่ประเด็นเรื่องนี้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมากเพราะว่าบริเวณหน้ามหาวิหารเซนต์บาซิลตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่หลายคนเคารพแล้วก็รวมไปถึงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของรัสเซียด้วยแล้วก็ชาวรัสเซียเองก็บอกว่าการกระทำของเธอเนี่ยซึ่งเป็นนางแบบชาวยูเครนเป็นดาวโอลิแฟนเนี่ยเป็นการหยามหมิ่นเป็นการหมิ่นเรื่องของชาวรัสเซียเป็นอย่างมากแล้วก็มีการเรียกร้องว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัสเซียเนี่ยมีการดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีกับเธอซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเธอเองก็ออกมากล่าวขอโทษแล้วก็บอกว่าถ่ายคลิปนี้เนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะแม้ว่าจะไม่ถูกจับกุมแต่อย่างใดแต่ว่าล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าชื่อของเธอจะขึ้นอยู่ในบัญชีดำเป็นบุคคลที่ผู้นำของรัสเซียหรือว่าทางการของรัสเซียต้องการตัวมากที่สุดด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านสหภาพยุโรปเองนั้นก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียชุดที่ 13นะครับภายใต้กรอบการที่บอกว่ารัสเซียนั้นรุกรานยูเครนโดยมาตรการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการที่ได้รับการอนุมัติอย่างกว้างขวางที่สุดจากสหภาพยุโรปทั้งนี้ก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่นี้ทางด้านนาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีเคยส่งสัญญาณออกมาว่าการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่จะมุ่งเป้าไปที่เครือข่ายจัดซื้อส่วนประกอบโดรนเพื่อส่งผลกระทบไปถึงการจัดหาโดรนของรัสเซียครับขณะที่ทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาการยุโรปนั้นโพสต์ข้อความลงบน X นะครับบอกว่าเราต้องทำให้เครื่องจักรสงครามของปูตินนั้นเสื่อมถอยลงไปสำหรับการคว่ำบาตรชุดใหม่นี้จะมีบุคคลและบริษัทเกือบ200 รายนั้นถูกห้ามไม่ให้เดินทางไปยังสหภาพยุโรปพร้อมกับเผชิญกับการอายัดทรัพย์สินด้วยนอกจากนี้เรายังคงสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นด้วยการตัดสิทธิ์ไม่ให้รัสเซียสามารถเข้าถึงโดรนได้อีกด้วยขณะเดียวกันนั้นในส่วนของรัสเซียนั้นทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเปิดเผยถึงความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องโดรนของประเทศว่ารัสเซียผลิตโดรนหลายพันลำต่อวันถือเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียกับการผลิตโดรนในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมาและรัสเซียนั้นจะปรับปรุงจำนวนโดรนให้เพิ่มขึ้นถึง 17 เท่าทั้งนี้การผลิตโดรนนั้นยังต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องต่อไปนอกเหนือจากคำกล่าวของเซอร์เกย์ซอยกูแล้วดมิตรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียก็กล่าวในการประชุมร่วมกับกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับเรื่องโดรนเช่นเดียวกันว่าได้มีการเพิ่มการผลิตโดรนอย่างมีนัยสำคัญและจำเป็นต้องมีการเพิ่มโดยที่เรายังตามหลักเรื่องนี้อยู่มากทั้งนี้เมื่อตอนปฏิบัติการพิเศษทางทหารเริ่มต้นขึ้นนั้นมีคนเพียงไม่กี่คนที่พูดถึงโดรนเพราะมีความเข้าใจว่าสงครามครั้งนี้จะต่อสู้โดยใช้กฎเกณฑ์การทำสงครามแบบคลาสสิกเหมือนในอดีตแต่ปรากฏว่าโลกมันเปลี่ยนไปและเทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปเช่นกันโดรนนั้นกำลังเข้ายึดครองภูมิทัศน์ทางทหารในสมัยใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรในครั้งนี้คุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ที่สื่อมวลชนนั้นนำเสนอก็จะมีบริษัทของจีนที่เข้าไปเกี่ยวข้องและถูกลงรายชื่อในมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานในครั้งนี้ด้วยครับประเด็นอีกหนึ่งสำคัญนะเรื่องของกรณีของรัสเซียคือก่อนหน้านี้การเสียชีวิตของอเล็กเซย์นาวานีนักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านคนสำคัญในรัสเซียยังคงเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันแล้วก็ชาติตะวันตกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งอังกฤษเองออกมาเรียกร้องว่าก็พูดถึงว่าประเด็นการเสียชีวิตนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้นำของรัสเซียมีการสั่งหรือว่าสังหารอเล็กเซย์นาวานีนะคะล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษเดวิดแคมเมรอนมีการแถลงการบอกว่าณตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ทันนิคม IK3 ทางตะวันออกไกลของรัสเซียจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของอเล็กเซย์นาวานีแล้วก็ณปัจจุบันนี้มีบุคคล6คนถูกแซงชั่นหรือว่าเรื่องของการคว่ำบาตรไม่ว่าจะเป็นวาดิมคอนสแตนติโควิชหรือว่าคาลินินผู้คุมแล้วก็รองผู้คุมทันทานิคมอีก5คนด้วยกันนอกจากนี้นะคะนอกจากจะถูกแซงชั่นแล้วยังถูกอายัดทรัพย์สินในอังกฤษแล้วก็ห้ามเดินทางเข้าประเทศเดวิดแคมเมรอนมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของอเล็กเซย์นาวานีบอกว่าเป็นที่ชัดเจนเลยว่าทางการของรัสเซียมองว่าอเล็กเซย์นาวานีเป็นภัยคุกคามแล้วก็พยายามที่จะปิดปากเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังมีการกล่าวหาด้วยว่ารัสเซียเคยวางยาพิษอเล็กเซย์นาวานีด้วยสารทำลายประสาทแล้วก็มีการสั่งจำคุกฐานกิจกรรมทางการเมืองอย่างสงบนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีการส่งตัวไปที่ฐานนิคมในอาร์กติกขณะที่ผู้นำของอังกฤษมีการกล่าวหาว่าวันนี้เองทางอังกฤษเองพันธมิตรมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ผู้นำของรัสเซียก็คือวลาดิเมียร์ปูตินนั้นต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตค่ะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านภรรยาของทางด้านอเล็กเซย์ นาวันนี่นะครับอย่างยูเลีย นาวานนายานั้นได้ออกมาบอกเนี่ยครับว่าการที่สามีของเธอนั้นเสียชีวิตเนี่ยเป็นคำสั่งสังหารจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็มีการใช้สารเนี่ยครับที่เรียกกันว่าโนวีช็อกเนี่ยเป็นตัวที่จัดการกับสามีของเธอนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านวลาดิเมียร์โอเชสกินนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นชาวรัสเซียแต่ว่าลี้ภัยทางการเมืองอยู่นอกประเทศเนี่ยครับแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนออกมาเปิดเผยนะครับว่าถ้าดูจากเรื่องของภาพต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่าอเล็กเซย์ นาวานี่นั้นเนี่ยโดนจัดการจากทางด้าน KGB นะเขาบอกว่าวิธีการสังหารของ KGB นั้นเนี่ยง่ายมากการใช้หมัดเพียงหมัดเดียวเนี่ยต่อยเข้าไปที่ขั้วหัวใจก็จะทำให้เสียชีวิตในทันทีต้องแม่นมากใช่ครับซึ่งทางด้านในส่วนของวลาดิเมียร์โอเชสกินนั้นเนี่ยก็บอกเนี่ยครับว่าที่ผ่านมานั้นน่ะมันมีวิธีสังหารที่ถูกเรียนรู้แล้วก็สอนกันมาในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของหน่วยข่าวกรอง KGB ซึ่งถูกฝึกสอนสังหารคนด้วยการชกเพียงหมัดเดียวเข้าที่หัวใจซึ่งเป็นศูนย์กลางของร่างกายและเป็นจุดเด่นของสายลับ KGB ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้ามีการรวบรวมคำให้การจากนักโทษและคนทำงานในเรือนจำนั้นเนี่ยต้องบอกว่าข้อมูลการสังหารนาวานี่นั้นเนี่ยน่าจะมาจากในลักษณะแบบนี้ซึ่งก็บอกว่าเขาเองเนี่ยได้รับข้อมูลจากคนที่ทำงานอยู่ในเรือนจำที่เมืองคาร์ฟในภูมิภาคอาร์กติกเซอร์เคิลที่อยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปประมาณ 1,900 กิโลเมตรเนี่ยครับคือเรือนจำหรือว่าทันทสถานที่ทางด้านนาวานี่ถูกควบคุมตัวเอาไว้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าคือนาวานี่เนี่ยถูกออกไปให้ยืนตากแดดเนี่ยนะในสภาพที่อากาศมันหนาวนะแต่ยืนกลางแดดแต่ว่ามันก็คือปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับเป็นเวลาเนี่ยราวๆ2 ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงอากาศมันติดลบเนี่ย27 องศานะคือเรียกว่าหนาวจัดเลยแหละนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยให้กลับเข้าที่พักซึ่งเขาบอกว่าโดยปกติแล้วโดยข้อบังคับนั้นเนี่ยนักโทษจะถูกให้ยืนกลางแจ้งไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับถ้าอาจจะน้อยกว่านั้นถ้าสภาพอากาศเนี่ยมันหนาวจัดแบบเอ็กซ์ตรีมแต่คิดว่าตรงนี้แหละบรรดาผู้คุมเนี่ยต้องการทำให้นักโทษเนี่ยนะฮะเรียกว่ามีร่างกายที่หนาวเย็นเป็นเวลานานทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนได้ช้าจนถึงระดับต่ำและมันจะเป็นเรื่องง่ายมากที่คนที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยจะลงมือโดยการใช้หมัดเพียงหมัดเดียวสังหารอเล็กเซย์ นาวานี่นี่เขาบอกนะฮะแล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็รู้ดีเพราะว่าเคยทำงานในส่วนของ KGB มาถึง15 ปีนะจนมีชื่อเสียงแล้วเขาก็บอกด้วยว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ทางด้านเรือนจำที่ยังไม่มอบศพให้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มีหลักฐานใดๆเนี่ยบนร่างกายของนาวานี่นะเขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยมันจะไม่มีบาดแผลไม่มีรอยฟกช้ำไม่มีอะไรเลยนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอ2 สัปดาห์เนี่ยทุกอย่างมันเข้าที่ก็ส่งศพเนี่ยมอบคืนให้กับครอบครัวแต่นี่เป็นการวิเคราะห์นะไม่ได้เป็นการรับการยืนยันนะเป็นการวิเคราะห์จากวลาดิเมียร์โอเชสกินนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ